นื่อยหรือยังไม่เหนื่อยที่นี่สวยจังพวกนายมาบ่อยหรือเปล่าเนี่ยมีเวลาที่ไหน ก็จริงนะนี่นานๆทีพวกนายจะได้หยุดงั้นเราไปกองบังคับการฉีหนิงกันไหมพักที่อพาร์ตเมนต์เก่านั่นได้ไหมต้นโดก็ไม่เคยไปอ่ะถามผู้กองฉินเถอะผู้กองฉินสะดวกไหมสะดวกอะไรไม่กราบหรอกเที่ยวต่อ เที่ยวต่อดูว่าใครเลิกงานแล้วเรียกให้หมดได้เอาละพวกนายยกของในรถลงมาเลยได้เลย ครับแหมพี่สะพ้ย สวัสดีค่ะวันนี้มาพอดีเลยนี่ผู้กองลูกพวกเราเพิ่งซื้อของกินจากในเมืองมานิดหน่อยอย่างนี้กินบาร์บีคิวกันนะของตกแล้วบาร์บีคิวกับโซดาเข้ากันที่สุดมองไม่เห็นฉันหรือไงเหมือนเดิมทุกครั้งจะอิจฉาหัวหน้าเก่าทำไมอะฉันห่วงพวกนายถึงได้ทำงี้ไม่คิดว่าคุณจะเป็นคนขี้อิจฉาล้อเล่นนะมาดื่มแล้วคนนี้คือใครครับอ๋อนี่คือเพื่อนของพี่สะพ้ยต้นโหรค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนของพี่สะพ้ยที่ไหนเห็นกันชัดๆว่าเป็นนี่หยุดนายซื้อมาเยอะไม่ใช่เหรอโซดาใช่ไหมไปเดี๋ยวฉันช่วยยกให้เดี๋ยวดิผมพูดให้จบก่อนสิพ่อนี่จะบอกให้นะอีกเดี๋ยวพวกตัวแสบนั่นมาแล้วอย่าเล่นมุกเรื่องต้นโหลนะถ้าไม่เห็นติดใจคุณจะติดใจอะไรกันเล่าเขาไม่ติดใจเพราะเขาใจกว้างต่างหากเล่าแหมดูสิหน้าแดงไปหมดแล้วพูดกับหัวหน้าอย่างนี้เหรอผู้กองฉินวันนี้เราใส่ชุดลำลองนะมาแล้วเอาว่าไงมาแล้วบางหน่อยนะผู้กองลูกนั่งพี่สะพ้ยเจอกันอีกแล้วรู้สึกว่าพี่สะพ้ยสวยกว่าเดิมนะ ใช่แล้วเมียฉันต้องให้นายชมเหรอจริงด้วยคำหวานก็ไม่ชอบฟังเหรอหัวหน้าลูกคุณเปลี่ยนไปนะปกป้องครอบครัวจนไม่เหลือพื้นที่เลยนี่ตรงนี้ควันเยอะนั่งรอกินก็พอแล้วโถเอ้ยฉันแค่ท้องนะไม่ได้บอกบางจนทำอะไรไม่ได้สักหน่อยแล้วเมื่อก่อนฉันเองก็ไม่เคยตั้งแคมป์เลยอยากเปิดประสบการณ์บ้างก็ได้เปิดประสบการณ์แต่เธอนั่งก่อนฉันอยู่ทั้งคนเธอก็เปิดด้วยจำนวนอาหารก็พอ ก็ดีหมอให้ฉันกินอาหารตามปกติถ้ากินเยอะได้ก็กินเพราะต้องให้สารอาหารลูกกินให้อ้วนหน่อยไม่รังเกียจเหรอไม่รังเกียจนี่เสี่ยวจงเจ้าหนูตัวนั้นฉันมองมานานแล้วให้ฉันกอดหน่อยสิอ๋อได้นี่ยังกินไม่เสร็จเลยเพิ่งล้างมือด้วยไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยล้างฉันขอกอดมันก่อนมานี่โอ๊ยเจ้าหนูนี่เป็นสุนัขตำรวจด้วยเหรออ๋อไม่ใช่ครับมันเป็นลูกหมาบ้านเมียผม น่ารักจังเลยนายเองก็เคยเลี้ยงสุนัขตำรวจตัวหนึ่งนี่นาตัวนั้นที่ฝังไว้กับหัวหน้าคนก่อนใช่ไหมจากนั้นกองบังคับการเทียนเหวินก็ให้ตัวเล็กมาตัวหนึ่งแต่ว่าตอนนี้ลินหนานช่วยฉันเลี้ยงอยู่คิดว่าน่าจะโตแล้วฉันจำได้ว่าตอนที่เรียนอยู่ที่อู่มีตัวใหญ่ตัวหนึ่งตอนนั้นฉันไม่กล้าลูบเลยมีแต่นายที่กล้านะความจริงพวกมันขี้กลัวนะถ้าเธอดุพวกมันหน่อยก็กลัวแล้ว แต่ฉันว่าเจ้าพวกที่เทียนเหวินลินหนานน่าจะเลี้ยงจนโตแล้วฉันกลับไปคงจำฉันไม่ได้แล้วไม่มีทางฉันได้ยินมาว่าสุนัขฉลาดมากนะจริงไหมจ๊ะ